ดูเหมือนว่าเราใกล้จะพร้อมออกเดินทางแล้วน่าเสียดายที่เราไม่มีเวลามากพอที่จะร่ายเวทมนต์ฉันคิดว่าคุณคงฝึกฝนเวทมนต์ที่เราเรียนกันมาผมฝึกแล้วครับศาสตราจารย์ผมมั่นใจว่าผมไม่เคยเห็นใครใช้ไม้กายสิทธิ์มือสองได้เร็วขนาดนี้มาก่อนคุณจะเป็นกำลังสำคัญเมื่อคุณได้ไม้กายสิทธิ์เป็นของตัวเองขอบคุณครับศาสตราจารย์ฟิกผมซาบซึ้งที่ท่านช่วยเหลือผมก่อนเปิดเทอมโอ้เอเลซ่าจอดดีใจที่คำอธิบายสถานที่ของเราที่ค่อนข้างคลุมเครือของผมไม่ได้ทำให้คุณหาเราไม่เจอผมเคยหายตัวไปยังสถานที่ที่ระบุได้ไม่ชัดเจนกว่านี้อีกถึงอย่างนั้นผมก็สารภาพว่าผมอาจคำนวณผิดไปเล็กน้อยในการลองครั้งแรกทำให้ผู้ชมละครในเวสต์เอนด์ตกใจกันยกใหญ่นานมากแล้วนะตอนที่ฉันได้รับดวงคู่ของคุณฉันต้องบอกว่าฉันอย่าพูดที่นี่ดีกว่านะเอเลียซาใช่ไหมแน่นอนทำไมเราไม่คุยกันระหว่างทางไปฮอกวอตส์ล่ะเรามีงานเลี้ยงเปิดเทอมและพิธีคัดเลือกบ้านที่ต้องไปร่วมความคิดที่ดีมากตราบใดที่ลูกศิษย์ของคุณคนนี้ไม่รังเกียจที่ผมจะไปด้วยไม่เลยครับเชิญครับนานมากแล้วที่ผมไม่ได้ไปปราสาทคงจะดีถ้าได้เห็นซากปรักหักพังเก่าแก่ดีใจที่ได้คุยกับคุณก่อนที่คุณจะไปสกอตแลนด์เกือบแล้วเพื่อนร่วมเดินทางของคุณคือใครนักเรียนใหม่เหรอใช่ครับผมเริ่มเรียนที่ฮอกวอตส์ในฐานะนักเรียนปีที่5ครับช่างน่าทึ่งใช่เลยครับไม่มีอาจารย์คนไหนเคยได้ยินเรื่องใครเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ช้าขนาดนี้มาก่อนเลยผมก็เหมือนกันครับแน่นอนครับเนื่องจากนักเรียนปีที่5คนอื่นๆได้ฝึกฝนทักษะเวทมนต์มา4 ปีแล้วอาจารย์ใหญ่จึงขอให้ผมช่วยเหลือนักเรียนใหม่ของเราให้พร้อมก่อนเปิดเทอมคุณคงหาอาจารย์ที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วศาสตราจารย์ฟิกไม่เพียงแต่เป็นครูที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่เขายังเป็นพ่อมที่มีสัญชาตญาณที่น่าทึ่งและมีพรสวรรค์อีกด้วยคุณออสริกชอบประจบประแจงผมว่านั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในกระทรวงเวทมนต์คุณเห็นนี่ไหมครับผมเห็นแล้วครับความคิดเห็นแตกต่างกันไปว่าแรนร็อกเป็นภัยคุกคามมากแค่ไหนแม้ว่าผมจะยังโน้มน้าวเพื่อนร่วมงานที่กระทรวงไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าเขาเป็นภัยคุกคามที่สำคัญและเป็นภรรยาของคุณเอเลอร์ซาที่แจ้งเตือนผมเกี่ยวกับกิจกรรมของเขาเมื่อหลายเดือนก่อนมิเรียมได้อย่างไรเธอเขียนจดหมายถึงผมเกี่ยวกับแรนร็อกก่อนที่เธอจะเสียชีวิตสงสัยว่ากระทรวงรู้เรื่องกิจกรรมของเขามากแค่ไหนก่อนที่ผมจะตอบผมได้รับสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอส่งมาให้ผมเอเลลซามันมาทางนกคู่ของเธอแต่ไม่มีจดหมายผมทำได้เพียงสันนิษฐานว่าเธอต้องกำจัดมันอย่างรวดเร็วเพื่อความปลอดภัยน่าจะมาจากแรนร็อกผมเปิดมันไม่ได้เวทมนต์ใดก็ตามที่ปกป้องสิ่งนี้ทรงพลังมากมันดูเหมือนโลหะก็อบลินสัญลักษณ์นั้นแสงเรืองๆนั่นคืออะไรผมไม่เห็นแสงเรืองๆผมก็ไม่เห็นคราวของเมอร์ลินคุณทำได้ยังไงเดี๋ยวเราไม่รู้ว่ารอแป๊บอย่ากระโดดกุญแจศาสตราจารย์
ยื่นมือมาให้ฉันแอ็กซิโอคุณไม่เป็นไรใช่ไหมคุณบาดเจ็บอาจจะนิดหน่อยเอาไปนี่สินี่คือยาของวิกเกนเวลเลตยานี้จะรักษาคุณในพริบตาเกิดอะไรขึ้นครับจอร์จผู้น่าสงสารฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสิ่งนั้นกันแน่โจมตีรถมากกลางอากาศมังกรทั่วไปไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกศาสตราจารย์ครับท่านครับเราอยู่ที่ไหนครับฉันไม่แน่ใจแต่กุญแจที่คุณพบนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นพอร์ตคีย์สิ่งของที่ถูกไร้มนต์ให้พาผู้ที่สัมผัสไปยังสถานที่เฉพาะผมรู้สึกดีขึ้นแล้วครับถ้าคุณอยากจะสำรวจดูสักหน่อยฉันยินดีแต่ให้คุณอยู่ใกล้ๆเราไม่รู้ว่าใครสร้างพอร์ตคีย์นี้ขึ้นมาหรือทำไมพอร์ตคีย์นั้นพาเราไปไกลแค่ไหนครับไกลจากลอนดอนกว่าที่รถม้าเดินทางเราอยู่แถวที่ราบสูงสกอตแลนด์ท่านครับซากปรักหักพังเหล่านั้นคุณคิดว่าพอร์ตคีย์นั้นตั้งใจจะนำเรามาที่นี่หรือเปล่าครับผมคิดอย่างนั้นครับวันนี้ไม่ใช่เป็นวันที่เราทั้งคู่คาดหวังไว้เลยแต่มีเรียมส่งพอร์ตคีย์นั้นให้จอดด้วยเหตุผลบางอย่างและผมเชื่อว่าเธอและตอนนี้จอดเสียชีวิตในการตามหาอะไรก็ตามที่มันควรจะนำไปสู่ถ้าคุณแน่ใจว่าไม่เป็นไรและไม่รังเกียจที่จะให้ผมสำรวจดูสักหน่อยผมอยากจะสำรวจดูรอบๆได้เลยครับท่านดีงั้นเรามาดูกันว่าเราจะหาทางไปได้ไหมแม้ว่ามันจะเลือนลางไปบ้างก็ตามตั้งสติหน่อยเรปาโรใกล้ถึงแล้วนี่อะไรครับแจ็คสันชาศาสตราจารย์ฟิกแปลกจังทำไมใครบางคนถึงเสกหินวิเศษนั้นมาไว้ที่นี่และทำไมถึงมีห้องอยู่ข้างหลังมันห้องอะไรผมมองไม่เห็นอะไรเลยแสงเรืองๆนั่นอีกแล้วเหมือนแสงเรืองๆบนภาชนะพอร์ตคีย์เลยนี่มันอะไรกันเนี่ยหัวใจของโกโอริกเราอยู่ที่ไหนกันผมไม่อยากเชื่อเลยสวัสดีครับในธนาคารก็อบลิอาฮึมอาฮึมในธนาคารก็อบลินเป็นไปไม่ได้รอสักครู่ยินดีต้อนรับสู่ธนาคารเวทมนต์กริงก็อดห้องนิรภัยหมายเลข12ใช่ไหมครับศาสตราจารย์
กุญแจล่ะครับพอดคีย์ของภรรยาคุณแล้วครับอ๋อใช่ครับแน่นอนครับงั้นมาทางนี้ครับอยู่ใกล้ๆนะครับเชิญครับเก็บมือไว้ในรถเข็นถ้าไม่อยากหายนะครับธนาคารกริงก็อดมีห้องนิรภัยกี่ห้องครับเป็นร้อยห้องเลยครับที่จริงแล้วคุณจะได้เห็นอีกหลายห้องระหว่างทางไปห้องนิรภัยหมายเลข12ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้เราอยู่ใต้ล็อบบี้หลักห้องนิรภัยที่คุณเห็นตอนนี้เป็นห้องนิรภัยที่ใหม่ที่สุดครับทางเข้าส่วนตัวของธนาคารเป็นเรื่องปกติไหมครับที่กริงก็อดค่อนข้างหายากครับมีเพียงผู้ที่มีความร่ำรวยหรืออำนาจมหาศาลหรือทั้งสองอย่างเท่านั้นที่สามารถจัดหาบริการเช่นนี้ได้คุณควรหายใจเข้าลึกๆสักหน่อยอะไรนะน้ำตกนั้นจะชะล้างเวทมนต์ทั้งหมดออกไปมันเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยคุณเคยประสบกับความล่มสลายของโจมาก่อนหรือเปล่าเคยได้ยินครับเคยได้ยินครับนี่คือห้องนิรภัยชั้นล่างที่เรากำลังผ่านไปเราจะลงไปลึกแค่ไหนครับห้องนิรภัยหมายเลข12ถูกสร้างขึ้นไม่นานหลังจากที่ธนาคารกริงก็อดก่อตั้งขึ้นเมื่อกว่า4 ตุลาที่แล้วมันตั้งอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของธนาคารเตรียมตัวให้พร้อมเรายังมีทางอีกไกลห้องนิรภัยหมายเลขอะไรครับห้องนิรภัย12วันนี้เป็นวันสำคัญกำลังไปครับเจคสันชางศาสตราจารย์ครับศาสตราจารย์ฟิกปลอกแขนที่ยามคนนั้นสวมอยู่เรืองแสงครับเหมือนแสงที่คุณเห็นบนภาชนะพอดคีย์เหรอครับไม่ครับมืดกว่านั้นผมเห็นแสงแบบเดียวกันนั้นบนปลอกคอของมังกรครับนั่นอะไรครับเราแค่สงสัยเกี่ยวกับกอบลินตัวนั้นที่อยู่ข้างหลังครับเขาเฝ้าดูแลส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของธนาคารครับแทบไม่มีใครไปที่นั่นอีกแล้วครับเรามาถึงแล้วครับครั้งสุดท้ายที่มีคนเข้าถึงห้องนิรภัยนี้คือเมื่อไหร่ครับก็ออบลินตัวหนึ่งประจำอยู่ที่โต๊ะทำงานของผมมาหลายร้อยปีแล้วในช่วงเวลานั้นไม่มีใครเคยเข้าไปในห้องนิรภัยหมายเลข12เลยจนกระทั่งวันนี้ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือคุณคิดว่าเราควรจะมองหาอะไรผมไม่แน่ใจครับท่านครับผมสงสัยว่าท่านอาจจะคำแนะนำสำหรับห้องนิรภัยหมายเลข12ระบุว่าผมจะต้องอนุญาตให้ผู้ถือครองกุญแจเข้าไปแล้วปิดประตูเดี๋ยวขอให้โชคดีศาสตราจารย์นั่นเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆให้ผมคิดดูก่อนต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่แน่ๆเรเวลิโออาจจะนะเรเวลิโอใช่เครื่องรางเปิดเผยความลับไม่มีเวลาไหนดีไปกว่าตอนนี้แล้วมาดูกันซิว่าเราพลาดอะไรไปบ้างเรเวลิโอนั่นไงผมเห็นอะไรบางอย่างขยับเข้าไปใกล้กว่านี้แล้วลองอีกครั้งประตูเอาล่ะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
มีสัญลักษณ์นั้นอีกแล้วฉันคิดว่าคุณคงมองไม่เห็นทางไปผมเห็นครับศาสตราจารย์สัญลักษณ์นั้นเรืองแสงเหมือนกับที่ผมเห็นบนภาชนะพอดคีถ้าสิ่งที่คุณเห็นเปิดเผยทางไปข้างหน้าฉันกล้าพูดได้เลยว่าเรากำลังจะค้นพบความลับของห้องนิรภัยนี้นำทางไปลูมอสนี่ไม่ใช่ห้องนิรภัยธรรมดาฉันคิดว่าเราคงต้องหาทางออกไปจากที่นี่ด้วยตัวเองคุณหมายความว่ายังไงหาทางออกไปคุณคิดว่านี่เป็นการทดสอบอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมคิดอย่างนั้นแต่เพื่ออะไรผมบอกไม่ได้อยู่ใกล้ๆไว้ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนจะไม่มีการหายตัวไปไม่ได้ออกไปจากกริงก็ตดผมเห็นบางอย่างอยู่ข้างหน้ามันคืออะไรแสงเรืองๆนั่นอีกแล้วแต่อยู่บนพื้นลูมอสเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมขยับเข้าไปใกล้แสงเรืองๆนั้นทันใดนั้นพื้นก็หมุนวนไปมาคุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับผมสบายดีดูเหมือนคุณจะทำให้พื้นเปลี่ยนไปรูปปั้นนั้นรูปปั้นอะไรผมเห็นรูปปั้นบางอย่างแต่เป็นเพียงเงาสะท้อนบนพื้นต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในเงาสะท้อนที่คุณเห็นแน่ๆเรเบลิโอฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่คุณเห็นสะท้อนอยู่บนพื้นใช่เงาสะท้อนยังคงอยู่แต่ตำแหน่งของรูปปั้นไม่ตรงกันเดี๋ยวก่อนตอนที่คุณขยับเงาสะท้อนหันไปทางทิศทางของแสงบางทีคุณควรใช้ลูมอสเยี่ยมมากตอนนี้เงาสะท้อนกำลังหันมาทางผมมันตามแสงจริงๆระวังโปรเทกูแอ็กซิโอเดเซนโดเลวิโอโซเดปุนโซอยู่ใกล้ๆลูมอสศาสตราจารย์ฟิกศาสตราจารย์ครับท่านอยู่ไหนนี่ไม่ดีเลยผมควรจะไปที่ไหนเกิดอะไรขึ้นละอองเวทมนต์ดูเหมือนจะนำทางผมไปที่ไหนสักแห่งอ๋อที่นั่นเองที่พวกมันนำทางผมแสงเรืองๆนั่นอีกแล้วคุณอยู่ที่นี่เองคุณมาได้อย่างไรที่นี่คือที่ไหนผมไม่รู้แต่ผมพบสิ่งนี้ลอยอยู่เหนืออ่างนั้นนั่นไม่ใช่แค่อ่างธรรมดานั่นคือเพนซีฟสำหรับดูความทรงจำผมสงสัยจัง
ตามผมมาสิทุกอย่างพร้อมแล้วเพอร์ซี่พอทีซ่อนไว้อย่างดีเลยใช่ไหมครับอาจจะซ่อนไว้อย่างดีเกินไปผมสงสัยว่าเส้นทางที่เราสร้างขึ้นอาจจะเดินตามไม่ได้หรือเปล่ามันจะเดินตามไม่ได้ก็ต่อเมื่อคนที่มองไม่เห็นร่องรอยของเวทมนต์โบราณเท่านั้นแหละอย่างที่ผมเห็นความสามารถของคุณในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนั้น ไม่เพียงพอหรอกเรากำลังมอบความลับอันทรงพลังความรู้ที่คนอื่นจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาให้กับผู้ที่เริ่มต้นบนเส้นทางนี้ใช่และถ้าเราคิดถูกชาลอตแม่มหรือพ่อมที่ผ่านการทดสอบจะพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับความรู้และความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับมันเราทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้วนั่นคือสิ่งที่คุณเห็นเหรอแสงเรืองๆที่ล้อมรอบพวกเขาใช่ครับน่าทึ่งมากผมมองเห็นเวทมนต์ได้ไหมครับร่องรอยของเวทมนต์โบราณพูดให้แม่นยำก็คือเวทมนต์ที่มิเรียมเชื่อมาตลอดว่ามีอยู่จริงแต่ไม่เคยมิเรียมและบางทีจอร์จเสียชีวิตในการแสวงหาความรู้ที่หลับไหลมานานหลายศตวรรษและดูเหมือนว่าคุณคือกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจว่าทำไมทุกอย่างดูแตกต่างไปจากเมื่อครู่มากมีคนกำลังมาพวกเขาเป็นใครผมไม่รู้แต่ท่านครับท่านไม่ควรอยู่ที่นี่ผมพูดถูกแรนล็อกดูเหมือนชื่อเสียงของผมจะเลื่องลือผมเริ่มคิดว่าคงไม่มีใครกล้ามาเยี่ยมห้องนิรภัยของแร็คแฮมแล้วทำไมคุณถึงมาที่นี่ไม่จำเป็นหรอกแค่เอาสิ่งที่คุณพบที่นี่มาให้ผมแล้วเราก็ปล่อยเรื่องนี้ไปท่านครับพวกเขามีกุญแจห้องนิรภัยเลือกคำพูดต่อไปให้ดีผมแค่หมายความว่าคำแนะนำสำหรับห้องนิรภัยหมายเลข12นั้นชัดเจนมากท่านครับผมต้องยืนยันผมได้รับอนุญาตให้เข้าถึงได้เฉพาะผู้ที่มีกุญแจเท่านั้นและท่านไม่มีผมไม่มีความอดทนกับคนสยดเอาล่ะเราคุยกันถึงไหนแล้วฉันไม่ให้คุณอะไรเลยงั้นบางทีเพื่อนหนุ่มของท่านคนนี้อาจจะช่วยได้มากกว่าผมรู้ทางออกศาสตราจารย์โอ้คุณไม่เป็นไรใช่ไหมสบายดีครับผมไม่เคยเห็นก็ออบลินที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อนเลยเขาดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากเวทมนต์ของผมเลยเราอยู่ที่ไหนกันเป็นไปไม่ได้
ดูเหมือนว่าผู้ที่สร้างอ่างเก็บความทรงจำล็อกเก็ตและเส้นทางไปสู่ทั้งสองอย่างนั้นต้องการให้คนที่มีความสามารถอย่างคุณมาอยู่ที่นี่ไปกันเถอะเรามีพิธีคัดเลือกนักเรียนโอ้ดีจังเรายังไม่พลาดพิธีคัดเลือกนักเรียนผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ดูเหมือนจะเหมาะสมกว่าตอนนี้ผมต้องศึกษาล็อกเก็ตนี้โดยเร็วที่สุดแต่ก่อนอื่นผมต้องติดต่อกระทรวงก่อนพวกเขาต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจอห์นและต้องได้รับการเตือนเกี่ยวกับแรนร็อกสำหรับตอนนี้ผมขอให้คุณเก็บทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเย็นนี้ไว้ระหว่างคุณกับผมแน่นอนครับขอบคุณพร้อมสำหรับพิธีคัดเลือกนักเรียนหรือยังฟิเนียสไนเจลัสแบล็กเตรียมตัวพบกับอาจารย์ใหญ่ฟิกยินดีที่คุณมาร่วมกับเราพิธีคัดเลือกนักเรียนจบลงแล้วมีปัญหาดูเหมือนปัญหาเรื่องก็อบลินจ้ะพอแล้วก็อบลินฉันไม่มีเวลามาฟังข่าวลือหรอกฟิกและฉันก็กำลังจะหมดความอดทนแล้วถ้าโชคดีเราอาจจะยังสามารถคัดเลือกคุณได้ในเย็นนี้ฉันจะติดต่อคุณศาสตราจารย์วิสลีเรายังมีอีกคนที่จะต้องคัดเลือกยินดีต้อนรับคุณมาทันเวลาพอดีเชิญนั่งโอ้ใช่คุณอายุมากกว่าคนอื่นๆหน่อยนี่นะคุณมาที่นี่พร้อมกับความชอบและความคิดที่ตั้งไว้ล่วงหน้าความคาดหวังบางอย่างผมตั้งตารอที่จะสำรวจฮอกวอตส์และโลกภายนอกปราสาทและบริเวณโดยจริงๆแล้วคุณจะได้เรียนรู้มากมายจากการมีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยแต่ศาสตราจารย์ของคุณก็มีอะไรมากมายที่จะสอนคุณเช่นกันหมวกฉันสงสัยฉันสัมผัสได้ถึงบางอย่างในตัวคุณความรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับมันคืออะไรกันนะต้องเป็นกริฟฟินดอร์อ๋อและอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในสนามในรอบชิงชนะเลิกศึกดูใบไม้ผลิตที่ผ่านมาฤดูกาลควิดดิชปีนี้จึงถูกยกเลิกพอแล้วมันไม่ใช่ว่าฉันห้ามการบินทั้งหมดเสียหน่อยแต่ก็อย่ามายั่วฉันพวกคุณมาที่นี่เพื่อมุ่งเน้นไปที่อนาคตทางการศึกษาของพวกคุณฉันแน่ใจว่า
พวกคุณทุกคนมีอะไรต้องทำมากมายก่อนที่ชั้นเรียนจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ฉันบอกว่าฉันแน่ใจว่าพวกคุณทุกคนมีอะไรต้องทำมากมายก่อนที่ชั้นเรียนจะเริ่มในวันพรุ่งนี้การเปิดตัวที่น่าประทับใจมากยินดีที่ได้พบคุณผมคือศาสตราจารย์วีสลีย์คุณจะกรุณาพาคุณนักเรียนใหม่ไปที่ห้องนั่งเล่นรวมได้ไหมครับผมจะจัดการให้ครับอย่างที่ผมบอกไปผมคือศาสตราจารย์วิสลีย์ยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับศาสตราจารย์ในฐานะรองอาจารย์ใหญ่ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะพาคุณไปที่ห้องนั่งเล่นรวมเชิญทางนี้ครับเป็นเรื่องไม่ธรรมดาที่นักเรียนจะเริ่มต้นเรียนในฐานะนักเรียนปีที่5นี่คงเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นทีเดียวผมตั้งตารอครับผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมเข้าไปในห้องนั่งเล่นรวมของกริฟฟินดอร์หลังจากถูกคัดเลือกคุณเป็นกริฟฟินดอร์เหรอครับผมเป็นกริฟฟินดอร์ครับแต่ตอนเด็กๆผมจะรหัสผ่านไม่ได้เลยรหัสผ่านครับรหัสผ่านครับรหัสผ่านคือกราตาโดมัมกราตาโดมัมเข้าไปได้เก่งมากตอนนี้เข้าไปนอนพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้มีเรื่องสำคัญอยู่พรุ่งนี้เช้าฉันจะกลับมารับเธอไปเรียนคาบแรกขอบคุณครับศาสตราจารย์วิสลีย์ไม่เป็นไรฉันหวังว่าเธอจะสนุกกับคืนแรกที่ฮอกวอตส์นอนหลับฝันดีดูเหมือนทุกคนจะไปกันหมดแล้วไปที่ห้องส่วนกลางกันดีกว่าแล้วห้องส่วนกลางอยู่ทางไหนล่ะMust be different starting Hogwarts in your 5th year. They're lucky they didn't end up as dragon food, like that poor man from the ministry. Can't imagine starting a new school this late. A little room, everyone. That girl thinks she can get away with Get anything. down. My The little professor brother could sends me arrive. lessons Still from not the working. Ugh. Merlin helped us when I start calling up. ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรผิดมันไม่ใช่คาถาที่ซับซ้อนฉันน่าจะทำได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดทำไมมันถึงไม่ทำงานเครสโอ้สวัสดียินดีต้อนรับสู่กริฟฟินดอร์ฉันชื่อเครสยินดีที่ได้รู้จักเครสซิดาการมาถึงพิธีคัดเลือกเมื่อคืนนี้ช่างอลังการเหลือเกินเข้ามาได้แบบหวุดหวิดจริงเหรอที่คุณเป็นลูกศิษย์ของศาสตราจารย์ฟิกผมไม่แน่ใจนักแต่ผมเคยเรียนกับเขาก่อนที่เราจะมาถึงเคแย่จังฉันหวังว่าเขาอาจจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการไร้คาถาโดยไม่ต้องใช้คำพูดบ้างนั่นคือสิ่งที่คุณพยายามทำเมื่อกี้นี้เหรอใช่ค่ะกำลังมีปัญหานิดหน่อยฉันเชี่ยวชาญคาถาแล้วแต่ครั้งนี้มันยากกว่านิดหน่อยไม่ต้องห่วงหรอกสุดท้ายเธอก็ทำได้โอ้ฉันหวังอย่างนั้นถ้าฉันทำได้ศาสตราจารย์โรเนนต้องประทับใจมากแน่ๆฉันจะพยายามต่อไปงั้นก็ขอให้โชคดีนะเครสซิดายินดีที่ได้รู้จักเครสซิดาเช่นกันค่ะขอให้สนุกกับวันแรกนะฉันอยากให้ใครสักคนลองชิมดูจริงๆแน่ใจนะว่าไม่อยากลองฉันเป็นคนปรุงเองสวัสดีคุณเป็นนักเรียนปี5คุณไหมใช่ไหมยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อการเรดวีสลีย์ได้ยินเรื่องการเดินทางของคุณมาที่นี่แล้วไม่น่าเชื่อเลยดีใจที่คุณและฟิกปลอดภัยจริงเหรอที่มีคนจากกระทรวงอยู่กับคุณในรถม้าโอ้ใช่ครับเพื่อนของศาสตราจารย์ฟิก
โอ้ไม่ได้ตั้งใจจะสอดรู้สอดเห็น เรื่องร้ายๆเกี่ยวกับมังกรจริงๆดีใจอีกครั้งที่คุณมาที่นี่ ขอบคุณกาเรตผมก็เช่นกัน คุณเป็นญาติกับศาสตราจารย์วีสลีย์หรือเปล่า ใช่ครับ เธอเป็นป้าของผมครับ การมีป้าเป็นอาจารย์คงดีไม่น้อยเลย คุณก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ใช่ไหมครับ ป้ามาธิรดาชอบปฏิบัติกับผม เหมือนผมเป็นนักเรียนปีหนึ่งเลยครับคอยจับตาดูผมมากเกินไป พูดตามตรงมันอึดอัดนิดหน่อยครับแต่เธอก็หวังดีนะครับและเธอก็เป็นแม่ที่ทรงพลังมากเธอจะคอยช่วยเหลือคุณแน่นอนครับคุณดื่มบัตเตอร์เบียร์เป็นอาหารเช้าเหรอครับอ้อไม่ครับผมกำลังปรับปรุงสูตรที่ผมคิดขึ้นมาเองในช่วงฤดูร้อนครับผมใกล้เสร็จแล้วครับจากปฏิกิริยาบางอย่างอาจจะต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยครับผมใกล้เสร็จแล้วครับจากปฏิกิริยาบางอย่างอาจจะต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยครับดูเหมือนคุณจะชอบการปรุงยาผมเดาได้ไหมว่าคุณมีความสามารถในการปรุงยาต่างๆทุกชนิดในความคิดของผมนะโดยพื้นฐานแล้วการปรุงเบียร์เนยแบบดัดแปลงกับการปรุงยาวิเกนเวทมันแทบไม่ต่างกันเลยถึงอย่างนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าศาสตราจารย์ชาร์ปจะเข้าใจความเชื่อมโยงนี้หรือเปล่าเขาไม่ได้ชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของผมมากเท่าที่คุณคิดหรอกนะดีใจที่ได้พบคุณนะกาเรตและขอบคุณสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับป้าของคุณยินดีที่ได้พบคุณเช่นกันขอให้โชคดีวันนี้ทำไมทุกคนถึงเครียดกันจังมันปลอดภัยดีนี่สวัสดีค่ะอย่าสนใจฉันเลยฉันว่าการเปลี่ยนมุมมองบ้างเป็นครั้งคราวมันช่วยได้นะทำให้ทุกอย่างอยู่ในมุมมองที่ถูกต้องครั้งหนึ่งฉันเคยขึ้นไปถึงยอดหอคอยกริฟฟินดอร์ได้จากข้างนอกโดยไม่มีไม้กวาดพระเจ้าฉันชื่อเนลลี่นะเนลลี่ออกสปายฉันได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณระหว่างทางไปฮอกวอตส์มันเป็นเรื่องจริงเหรอเกี่ยวกับมังกรนะมันเป็นเรื่องจริงและฉันเกือบตายศาสตราจารย์ฟิกกับฉันโชคดีที่รอดมาได้แย่จังเลยนะและแน่นอนน่าสงสารเจ้าหน้าที่จักรทารมคนนั้นด้วยแต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ได้เห็นมังกรยังไงก็ตามคุณได้นำความตื่นเต้นที่จำเป็นอย่างมากมาสู่กริฟฟินดอร์และฮอกวอตส์ด้วยข่าวลือเกี่ยวกับการเดินทางไปฮอกวอตส์ของฉันคืออะไรกันแน่ว่าคุณรอดจากการโจมตีของมังกรแค่นั้นยังไม่พออีกหรอพวกเราส่วนใหญ่เดินทางมาโดยรถไฟหรือเรือไม่ใช่ว่าเพิ่งรอดจากคมเขี้ยวของมังกรแน่นอนว่ามันทำให้คนพูดถึงกันข่าวลือแพร่กระจายเร็วมากที่ฮอกวอตส์ฉันคิดว่าเธอคงไม่กลัวความสูงสินะมันเป็นสิ่งที่ฉันทำมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแม่ฉันเคยเจอฉันอยู่บนหลังคาตอนอายุ5 ขวบยังไม่รู้เลยว่าฉันขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแต่ด้วยทางเดินและห้องแปลกๆมากมายในปราสาทและทุกสิ่งทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ทั้งในและนอกบริเวณคุณไม่จำเป็นต้องปีนหอคอยเพื่อที่จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่นี่หรอกฉันคิดว่านักเรียนส่วนใหญ่คงไม่เคยเห็นมังกรมาก่อนเธอเคยเห็นไหมโอ้ไม่เลยและฉันก็ไม่เคยได้ยินเรื่องมังกรโจมตีรถม้าแบบนั้นมาก่อนเลยฉันว่ารถม้าคงมีเนื้อไม่พอฉันแน่ใจว่าเราจะได้เจอกันอีกแน่ๆไม่ว่าจะในห้องนั่งเล่นรวมของเราหรือตอนที่เธอปีนหอคอยครั้งต่อไปเนลลี่ออกสไปนักเรียนกริฟฟินดอร์คนใหม่ศาสตราจารย์วิสลีย์กำลังรอคุณอยู่ข้างนอกห้องนั่งเล่นรวมโอ้บันได142ชั้นแล้วพวกเขาก็เอาฉันมาไว้ที่นี่142ฮิฟส์ชั้นแล้วพวกเขาก็เอาฉันมาไว้ที่นี่สบายดีโอ้ที่รักระวังกระเบื้องด้วยบางแผ่นอาจมีพิษร้ายแรงหัวใจหินของเราเต็มไปด้วยความสุข
ที่ได้ต่อหน้าความเย่อเช่นนี้ โอมินิสกรถ้าเจ้าเผาเสื้อคลุมของข้าพีฟสการสวัสดีตอนเช้า ฉันหวังว่าคุณพร้อมสำหรับวันแรกที่ฮอกวอตส์แล้ว ผมฝันถึงวันนี้มานานแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่า ก็ ผมมาถึง คุณมา ที่นี่ ถึงแล้ว แล้ว นี่ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดคุณมีวันแรกที่ฮอกวอตส์แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทีนี้ด้วยสถานการณ์พิเศษของคุณที่เข้ามาเรียนที่นี่ในฐานะนักเรียนปี 5 คุณจะต้องตามให้ทันเพื่อนร่วมชั้น และอย่าล้าหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะคุณจะต้องสอบ OWL ให้เสร็จภายในสิ้นปี OWLs นักคุก ใช่ การสอบระดับพ่อมแดบแมมดดขั้นพื้นฐาน มันจะกำหนดว่าคุณสามารถประกอบอาชีพอะไรได้ หลังจากจบจากที่นี่กรมการศึกษาเวทมนต์แห่งกระทรวงได้คิดค้นบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาเพื่อรับประกันความสำเร็จของคุณ นี่ไง มันคืออะไรครับ มันคือคู่มือภาคสนามของพ่อมดแม่ม มันจะช่วยให้คุณติดตามสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ เพื่อให้คุณเชี่ยวชาญทุกสิ่งที่คาดหวังจากนักเรียนปี 5 คุณควรใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีค่าอย่างยิ่งนี้ให้เต็มที่ ขอบคุณครับ ศาสตราจารย์ แต่คุณหมายความว่าอย่างไรที่บอกว่ามันจะติดตามสิ่งที่ฉันกำลังเรียนรู้ บางทีการได้เห็นมันใช้งานจริงอาจจะช่วยตอบคำถามที่คุณมีได้ เดินไปกับข้าแล้วเราจะทดสอบมันกัน ทางนี้ คู่มือนี้จะให้โอกาสคุณได้ฝึกฝนเวทมนต์และเรียนรู้เกี่ยวกับตำนานเวทมนต์ ข้าคงจะชื่นชอบอะไรแบบนี้มาก ถ้าได้มีอะไรแบบนี้ตอนที่ข้ายังเป็นนักเรียน ศาสตราจารย์วีสลี การใช้คู่มือนี้จะช่วยฝึกให้คุณระแวดระวังสิ่งรอบข้างด้วย ศาสตราจารย์วีสลี ตามมาให้ทันนะ คู่มือดูเหมือนจะมีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับภาพวาดของบาราฟิโอผู้น่าสงสาร เพียงแค่ไล่คาถาเลเวลิโอใส่ภาพนั้น แล้วเราจะดูว่าคู่มือบอกอะไรบ้าง ลูมอส เลเวลิโอ ฉลาดใช่ไหม คอยสังเกตโอกาสแบบนี้ต่อไป ทั้งในและนอกปราสาท ไม่มีเวลาให้เสียแล้ว คุณต้องไปเรียน มาได้จังหวะพอดี นี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงให้คุณเห็นวิธีการใช้เปลวไฟฟลูเพื่อเดินทางไปมาได้เร็วขึ้น คู่มือภาคสนามของคุณมีแผนที่ของปราสาท เปิดมันออกและหาห้องโถงกลาง และเราก็มาถึงแล้ว ประหยัดเวลาได้เยอะเลย บันไดเหล่านี้พาตรงไปยังห้องโถงกลาง คุณสามารถไปยังเกือบทุกที่ในปราสาทได้อย่างรวดเร็วจากห้องโถงกลาง มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ตลอดเวลา มันเป็นหัวใจของรังผึ้ง เปรียบเสมือนสถานีคิงส์คอสของเรา นั่นน่าจะเป็นทั้งหมดสำหรับตอนนี้ คุณจะต้องเข้าเรียนทั้งวิชาคาถา และวิชาป้องกันศาสตร์มืดในวันนี้ และเอิร์ธอยากให้แน่ใจว่าคุณไปถึงฮอกมี่โดยเร็วที่สุด เพื่อซื้อเสบียงที่หายไประหว่างทาง ผมจะได้เรียนอะไรในวิชาคาถาครับ ก็อย่างที่คุณคาดหวังนั่นแหละ คาถา เครื่องราง คำสาป ทุกอย่างมีประโยชน์มาก
ฉันคิดว่าคุณจะชอบศาสตราจารย์โรเนนเขาเป็นพ่อมที่ฉลาดและสนุกสนานและเป็นครูที่มีความสามารถ คุณช่วยบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาป้องกันศาสตร์มืดได้ไหมครับ วิชาป้องกันศาสตร์มืดตามชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นการป้องกันตนเองจากความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ภายนอกกำแพงเหล่านี้ ความเชี่ยวชาญในวิชาป้องกันศาสตร์มืดเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะเป็นมือปราบมารโชคดีที่เรามีศาสตราจารย์เฮแคทผู้มากความสามารถเป็นผู้ดูแลการศึกษาของนักเรียนในด้านนี้ คุณพูดถึงฮอกส์มีดใช่ไหมครับศาสตราจารย์ ฮอกมีเป็นหมู่บ้านพ่อมโดดแห่งเดียวในสหราชอาณาจักรและเป็นที่ตั้งของร้านค้าและผับมากมาย คุณน่าจะหาอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นทั้งหมดได้ในฮอกส์มีดผมคิดว่าคุณคงจะได้ดื่มบัตเตอร์เบียร์กับเพื่อนๆที่นั่นอย่างแน่นอนในไม่ช้า ขอบคุณครับศาสตราจารย์วิสลีย์ มีอะไรให้เรียนรู้มากมายในวันแรกและคุณยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกมากโชคดีที่อาจารย์ของคุณตกลงที่จะมอบหมายงานเพิ่มเติมให้คุณนอกเวลาเรียนคุณจะตามทันได้ในไม่ช้า จากการที่คุณใช้เลเวลิโอได้อย่างชำนาญก่อนหน้านี้ผมคิดว่าศาสตราจารย์ฟิกประสบความสำเร็จในการสอนพื้นฐานให้คุณอย่างน้อยก็ในระดับหนึ่ง ใช่ครับศาสตราจารย์ เขาพูดถึงเหตุการณ์ก่อนที่คุณจะมาถึงอย่างคลุมเครือมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการโจมตีของมังกรที่น่ากลัวนั้นผมสงสัยว่าเรื่องราวจะมีอะไรมากกว่าการค้นหาสิ่งของและการเดินทางไกลไปยังปราสาท ผมขอโทษครับศาสตราจารย์ แต่ผมเกรงว่านั่นคือทั้งหมดที่มีครับ แทบจะตรงกับที่ศาสตราจารย์ฟิกพูดเลยครับพูดถึงปีศาจก็มาเลยศาสตราจารย์ฟิกหูของคุณคงร้อนเผาแน่ๆ อ๋อเลยครับ ใช่ คุณดูเหมือนจะวางรากฐานที่มั่นคงในเรื่องพื้นฐานของการไล่เวทมนต์ให้กับนักเรียนปี 5 คนใหม่ของเรา ผมเกรงว่าผมคงไม่สามารถรับเครดิตทั้งหมดได้นะครับศาสตราจารย์ พวกเขามีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ที่หาได้ยากจริง ดีใจที่พวกคุณทั้งสองมาถึงอย่างปลอดภัยนะครับ มีเรือและรถม้าที่ดีพร้อมสำหรับการเดินทางไปฮอกวอตส์แต่พวกคุณกลับเลือกที่จะบินไปในเส้นทางของมังกร ๆ ผมคงไม่บอกว่าผมเลือกเส้นทางของมังกรหรอกครับศาสตราจารย์ แต่น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่ามันต่างหากที่เลือกพวกเรา ดีมาก พอแล้วกับการพูดคุย ผมต้องไปสอนแล้ว ผมขอพึ่งพาคุณฟิกได้ไหมครับช่วยอธิบายรายละเอียดของแผนที่ในคู่มือภาคสนามให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีวันนี้นะครับและอย่าลืมใช้คู่มือภาคสนามมันจะมีประโยชน์มากสำหรับคุณ และมีประโยชน์มากสำหรับผมด้วยเพราะผมจะใช้มันเพื่อติดตามความคืบหน้าของคุณ ครับศาสตราจารย์ มาหาผมในห้องเรียนหลังจากเข้าเรียนทั้ง2 คาบแล้ว ผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่ผมได้กล่าวถึง และเราจะดูว่าเราจะพาคุณไปฮอกมีดเพื่อซื้ออุปกรณ์เหล่านั้นได้ไหม ยินดีที่ได้เจอ คุณครับศาสตราจารย์ และคุณด้วย ฉันหวังว่าเราจะได้พบกันวันนี้ก่อนที่คุณจะตั้งใจเรียน ฉันได้ยินว่าคุณหลบเลี่ยงคำถามของศาสตราจารย์วีสลีย์เกี่ยวกับการมาสายของเราได้อย่างแนบเนียนใช่ไหม ผมพยายามหลบเลี่ยงคำถามของเธอครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองดูหลอกลวงไปหน่อย ถึงอย่างนั้นผมค่อนข้างแน่ใจว่า เธอสงสัยว่าเราไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด ใช่ศาสตราจารย์วีสลีย์เป็นแม่มที่ฉลาดและเฉลียวฉลาดมาก การเก็บรายละเอียดไว้กับตัวเอง ตอนนี้จึงเป็นเรื่องถูกต้อง เราไม่รู้ว่าเส้นทางที่เราเริ่มต้นนี้จะนำไปสู่ที่ใด มันอาจต้องการความยืดหยุ่นในเรื่องเวลาของคุณมากกว่าที่เธอจะยอมรับได้ และเธออาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องแบ่งปันรายละเอียดกับอาจารย์ใหญ่ ซึ่งควรจะเก็บไว้ระหว่างเรา2 คนมากกว่า เข้าใจครับศาสตราจารย์ ดีมาก ทีนี้แม้ว่าคุณจะมีความสามารถมากเพียงใด ฉันเชื่อว่าความสามารถที่คุณมีนั้นทำให้คุณจำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี โชคดีที่คุณมีทีมพ่อมและแม่มฝีมือ เยี่ยมคอยให้คำแนะนำพูดถึงเรื่องผู้แนะนำแล้ว และเพื่อที่ฉันจะได้หลีกเลี่ยงการตำหนิที่ไม่ค่อยแนบเนียนจากศาสตราจารย์วีสลีย์อีกครั้งทำไมฉันไม่แสดงเวทมนต์อัญชันฉลาดที่เราใส่ไว้ในแผนที่ของคู่มือภาคสนามให้คุณดูละกางมันออกแล้วดูสิ แผนที่นี้ถูกร่ายเวทมนต์เพื่อช่วยคุณหาทาง นี่จะเป็นประโยชน์อย่างมากขอบคุณครับ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าวันนี้คุณจะมีกิจกรรมมากมาย ทั้งเรียนและไปฮอกมีดเพื่อซื้อของใช้ รวมถึงไม้กายสิทธิ์ของคุณด้วย คุณจะสนุกกับมิสเตอร์โอลิแวนเดอร์ เขาเป็นช่างฝีมือที่ยอดเยี่ยมและเป็นเพื่อนที่ดี ฉันจะติดต่อคุณเมื่อฉันมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับล็อกเก็ตลึกลับของเรา ตอนนี้
ตั้งใจเรียนและให้ความสนใจการเรียนรู้เวทมนต์ที่คุณสามารถฝึกฝนได้ภายในกำแพงเหล่านี้อาจมีความสำคัญมากกว่าแค่ผลสอบ OWLs ของคุณชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆแถวนี้ดูน่าเบื่อจังเลยฉันอยากไปอยู่เมืองใหญ่ๆอย่างลอนดอนมากกว่าIs that all you've got? Come back! ศาสตราจารย์เฮคัทฉันมีนักเรียนใหม่ทุกปีแต่ฉันมีกระหกแบกเทปดีๆสักแค่ชิ้นเดียวมันเป็นของที่ระลึกจากการกวาดล้างพวกพันล่าสัตว์ครั้งใหญ่ในปี 1878 คุณคงเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้วเขาจัดการกับแก๊งพันล่าสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในเวลส์ตะวันออกได้ด้วยตัวคนเดียวและรอดชีวิตมาได้ความรู้สำหรับผู้มีปัญญาอายุเป็นเรื่องเล็กน้อยมากวันนี้เราจะมาทบทวนคาถาที่ช่วยชีวิตข้าจากการถูกพ่อมตศาสตร์มืดอ้าตายมานับครั้งไม่ถ้วนเลวิโอโซเลวิโอโซคาถาทำให้ลอยได้เลวิโอโซคู่ต่อสู้ที่ตกใจคือคู่ต่อสู้ที่อ่อนแออยากลองแก้ตัวไหมครับท่านอาจารย์พิเวตไม่ความเรียบง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการต่อสู้เอาละมาฝึกฝนสิ่งที่เราเพิ่งเรียนรู้กันเถอะเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนเลวิโอโซทีนี้มาลองอะไรที่ยากขึ้นหน่อยเริ่มจากคาถาพื้นฐานก่อนเห็นไหมว่าหุ่นจำลองหลบคาถาของคุณได้คราวนี้ไล่เลวิโอโซก่อนแล้วค่อยไล่คาถาพื้นฐานจำไว้ว่าคู่ต่อสู้ที่ตกใจทำได้ดีมากคือคู่ต่อสู้ที่อ่อนแออย่างที่อาจารย์พรีเวทได้ช่วยฉันสาธิตอย่างชาญฉลาดเมื่อสักครู่แต่วิธีที่ดีที่สุดในการฝึกฝนคือการดวลเราจะเริ่มจากพวกคุณ2 คนนักดวลทั้งหลายเตรียมตัวเท่านั้นตอนนี้ฉันต้องการการดวลที่ยุติธรรมโดยใช้เพียงเลวิโอโซเบสึแคสและโปเทโกเท่านั้นเริ่มได้เลยแจ็คสันฉางเลวิโอโซนี่น่าจะง่ายโปเทโกแจ็คสันช่างคุณเก่งช่างสังเกตจังขอบคุณวิวเป็นยังไงบ้างของคุณเซบาสเตียนนี่คงไม่ใช่การดวลครั้งแรกของคุณแจ็คสันช่างเอาเป็นว่าผมเรียนรู้เร็วแล้วกันฉันชอบการดวลที่สนุกสนานเลวิโอโซจำบทเรียนไว้เลวิโอโซมีประสิทธิภาพมากเมื่อใช้ร่วมกับเวทมนต์อื่นๆคุณเก่งเรื่องนี้มากเลยนะคุณเก่งเรื่องนี้มากเลยนะเลวิโอโซผมรู้ครับศาสตราจารย์เฮแคทถ้าหากนักเรียนของผมทุกคนเก่งแบบนี้ก็คงดีศาสตราจารย์เฮแคทถ้าหากนักเรียนของผมทุกคนเก่งแบบนี้ก็คงดีเลวิโอโซใช้คาถาพื้นฐานเมื่อคู่ต่อสู้เพสังเกตสัญญาณของคู่ต่อสู้เพื่อโจมตีหรือป้องกันตัวเองไม่เลวเลยสำหรับมือใหม่คุณทำได้ดีทีเดียวผมตั้งคำถามคุณและคุณก็รับคำท้าได้คะแนนให้กริฟฟินดอร์ขอบคุณครับศาสตราจารย์เฮแคทดีใจที่ได้มีโอกาสฝึกฝนครับ
ถ้าสิ่งที่ฉันเห็นในวันนี้เป็นเครื่องบ่งชี้เราสามารถคาดหวังสิ่งดีๆจากพวกคุณได้ ฉันต้องการความเป็นเลิศจากนักเรียนของฉันพวกเขาสามารถทำได้และพวกเขาต้องทำให้สำเร็จการดวลในห้องเรียนเป็นเรื่องหนึ่งแต่การต่อสู้กับพ่อมศาสตร์มืดหรือที่น่าจะเป็นไปได้มากขึ้นคือก็ออฟลินเป็นคนละเรื่องกันเลย เข้าใจครับ ศาสตราจารย์ ดังนั้นฉันขอแนะนำให้พวกคุณฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆเท่าที่จะทำได้บางทีคุณแซลโลอาจจะมีไอเดียดีๆให้กับพวกคุณอีกครั้งทำได้ดีมากในวันนี้ฉันจะติดต่อคุณอีกครั้งในเร็วๆนี้พร้อมกับงานเพิ่มเติมเอาล่ะพอแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้เลิกเรียนได้ ทำได้ดีมาก ผมสนุกมาก การดวลนั้นสุดยอดมาก ทุกคนจะต้องพูดถึงมันแน่ มันเป็นการฝึกฝนที่ดีแน่นอน ฝึกฝนเหรอ มันรู้สึกเหมือนฉันกำลังดวลกับผู้เชี่ยวชาญมากกว่า เซบาสเตียน เซลโล ไม่คิดว่านักเรียนใหม่จะใช้ไม้กายสิทธิ์ได้คล่องแคล่วขนาดนี้ หรือบางทีนี่อาจไม่ใช่การดวลครั้งแรกของคุณก็ได้ จริงๆ แล้วใช่ครับ บางทีผมอาจมีพรสวรรค์ด้านนี้จะทำเป็นเขินอายโยยก็ได้ แต่ผมรู้ดีกว่านั้น เวทมนต์ต้องอาศัยความตั้งใจและความสามารถ คุณรู้ไหม คุณอาจเหมาะสมกับองค์กฎดวลเวทมนต์ลับๆที่ไม่ได้รับการรับรองแห่งหนึ่งก็ได้ ไม่ได้รับอนุญาตเหรอ ผมไม่รู้ กฎของโรงเรียนมีไว้เพื่อเหตุผลบางอย่าง ใช่ เพื่อไม่ให้เหล่านักเรียนรู้ความลับอะไรมากมาย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราถูกมองว่ายังไม่พร้อมที่จะรู้ ถ้าคุณอยากใช้เวลาที่ฮอกวอตส์ให้คุ้มค่าที่สุด คุณจะต้องแหกกฎบ้างเป็นครั้งคราว ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมชมรมดวลลับ หรือแอบเข้าไป ในส่วนต้องห้ามของห้องสมุด คุณแค่ต้องฉลาดพอที่จะไม่ถูกจับได้ ขอบคุณเซบาสเตียนผมจะจำไว้เซบาดี ยินดีที่ได้คุยกับคุณ ผมแน่ใจว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ บางทีอาจจะเป็นที่ไหนสักแห่งที่ไม่ได้รับอนุญาต เราจะได้รู้ว่าผลงานของคุณวันนี้เป็นเพียงแค่โชค หรือฝีมือจริงๆ มองหาลูคานแบรดเทอร์บีใกล้ทางเข้าหอนาฬิกา ถ้าคุณสนใจ แล้วพบกันใหม่ ผมไม่ค่อยชอบการดวลเท่าไหร่ ผมชอบที่จะรักษามิตรภาพไว้ มากกว่า คุณคิดว่าผมหน้าผากใหญ่เหรอครับ คุณพูดตรงๆได้เลย ศาสตราจารย์โรเนนชอบพูดนานไปหน่อย บางครั้งเราต้องเตือนเขาให้จบคาบเรียน ตรงนี้ข้างหลังคุณมีที่นั่งว่างอยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแนตตี้คุณเป็นนักเรียนใหม่เหรอคะ คุณเคยเจอศาสตราจารย์โรเนนหรือยัง บ่าเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ ปีนี้เป็นปีสำคัญในการศึกษาศิลปะแห่งเวทมนต์ของคุณ แต่ผมมั่นใจว่าเราจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมุ่งมั่น และความเข้มงวดที่จำเป็นสำหรับความท้าทายเช่นนี้ เอาล่ะ ทุกคนก็น่าเปิดตำราเรียนไปที่หน้า 517 ครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม มีใครบอกความแตกต่างระหว่างคาถาเปลี่ยนสี และคาถาเร่งการเจริญเติบโตได้บ้างไหมครับ มีใครบ้างไหมครับ มีใครบ้างไหมครับ ผมเกรงว่าตอนนี้จะสายเกินไปที่จะทบทวนแล้วนะครับ ดูจากสภาพแล้ว พวกคุณทุกคนคงใช้เวลาช่วงวันหยุดฝึกคาถาลบความทรงจำใส่กันเองสินะ พวกคุณยังจำวิธีใช้คาถาเรียกของพื้นฐานได้อยู่ไหมครับ
ดูเหมือนว่าเราจำเป็นต้องทบทวนกันอย่างหนักทุกคน จับคู่กันและไปยืนประจำที่ฝั่งตรงข้ามของห้องเรียน ทีนี้มาใช้ตำราเรียนเหล่านั้นเป็นวัตถุทื่อๆอย่างที่พวกคุณคิดกันเถอะ แล้วผัดกันเรียกมันออกมาจากมือของกันและกัน ใช้แค่เล่มเดียวต่อคู่นะครับ คุณเดล ขอบคุณครับเข้าที่กันได้เลย Axio ไม่เร็วเลย ศักยภาพนั้นไร้ค่าหากปราศจากการฝึกฝนต่อไปนะ เธออาจจะเก่งเท่าคุณโอไนเลยก็ได้ ดีมากทุกคนพอแค่นี้ก่อน วันนี้อากาศดีมากเลย ผมคิดว่าเราน่าจะออกไปเที่ยวข้างนอกกันสักหน่อย ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันก่อนนะ เชิญเลย ผมพบเสมอว่าความสนุกสนานมักมาคู่กับความเชี่ยวชาญ ซึ่งผมมั่นใจว่านักเล่นควิดดิชทุกคนคงเห็นด้วย งั้นอะไรจะดีไปกว่าการเล่นกีเพื่อทดสอบความสามารถของเรา ในการใช้คาถาอัญเชิญล่ะ จริงไหม งั้นเรามาให้สิทธิ์ใหม่ของเราเริ่มก่อนดีไหม ง่ายๆเลยร่ายคาถา Axio ใส่ลูกแก้วลูกใดลูกหนึ่ง แล้วคลายคาถาในวินาทีสุดท้าย ทีนี้ลองนึกภาพเหมือนเกมก็ออฟสโตนดู เยี่ยมมาก แต่แทนที่จะโยนลูกแก้วออกไป มันเกิดศาสตราจารย์โรเนนเข้ามาหาคุณขึ้นได้กับคนเก่งๆทุกคน ยอดเยี่ยม ตั้งสมาธิไว้ศาสตราจารย์โร ตั้งสมาธิไว้แค่นั้นเองอย่าเสียสติแค่นั้นเองอย่าเสียสติให้คะแนนกริฟฟินดอร์ แต่การเล่นโดยไม่มีการแข่งขันที่เป็นมิตรก็ไม่ใช่เรื่องสนุกแน่นอน คุณโอไนคุณอยากจะท้าทายนักเรียนใหม่ของเราสักหน่อยไหม ขึ้นมาเลย คุณจะเป็นฝ่ายสีน้ำเงินเหมือนเดิม และคุณโอไนคุณเล่นฝ่ายสีแดงเข้าใจไหม ครับ มาดูกัน แอ็กซี่ไม่ต้องห่วง ไปกันเลย นัด เรียบร้อยแล้ว ดีมาก ครับ ทำได้ดีมาก มาทำให้มันสนุกขึ้นอีกหน่อยดีไหม ฉันว่าตอนนี้มันเลยจุดน่าสนใจไปมากแล้วนะ เห็นด้วย พอแล้วกับการพูดคุย ตั้งใจกันเถอะ รอบนี้จะตัดสินทุกอย่าง มาดูกัน อ
นี่แหละคือ วิธีที่ถูกต้อง ควบคุมได้ยอดเยี่ยมมาก ดูนี่สี ตั้งใจไว้ เอาล่ะ yes Axio น่าประทับใจมาก เก่งมากทั้งสองคน ทำได้ดีมาก เลิกเรียนได้แล้ว เก็บของก่อนออกไปนะ เล่นได้ดีมาก ฉันต้องยอมรับว่าฉันประเมินพวกคุณต่ำไป ฉันใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าจะใช้คาถา Axio ได้คล่องแคล่ว ฉันใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าจะทำอะไรได้ถูกต้องหลังจากย้ายมาที่นี่มันจะง่ายขึ้นแน่นอนฉันรับรอง ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น มันเป็นเรื่องยากที่จะรับมือทั้งหมดในคราวเดียว พูดง่ายๆก็คือ ฉันจำความรู้สึกตอนที่มาถึงครั้งแรกได้ ฉันย้ายมาจากอูอากาดูก่อนขึ้นปี 4 แม่ของฉันได้รับข้อเสนอให้สอนวิชาพยากรณ์ที่นี่ ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวเราก็ออกจากอูกันดาและมาอยู่ครึ่งโลกที่โรงเรียนใหม่ในประเทศใหม่แล้ว อัวกาดูใหญ่กว่าฮอกวอตส์มากไหม โรงเรียนเวทมนต์อูอากาดูเป็นโรงเรียนเวทมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกดังนั้นใช่ใหญ่กว่าฮอกวอตส์แต่มันไม่เคยดูน่ากลัวหรือหนักใจสำหรับฉันเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเสมอ อูอากาดูเป็นปราสาทเหมือนฮอกวอตส์ไหม ที่อยู่ของมันนะคือภูเขาแห่งดวงจันทร์เสอมันไม่ใช่ปราสาทเสียทีเดียว แต่เป็นสิ่งก่อสร้างที่สวยงาม ซึ่งแกะสลักจากไหล่เขา ฉันจำได้ว่าครั้งแรกที่ฉันเห็นมันหมอกหนาทึบมากจนฉันแทบมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วมันก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าฉันโรงเรียนขนาดโดมหึงมาที่ดูเหมือนลอยอยู่กลางอากาศ นี่อาจจะดูเป็นคำถามที่แปลก แต่เวทมนต์ที่นั่นเหมือนกับที่นี่ไหม ส่วนใหญ่ก็ใช่ แต่ฉันต้องเรียนรู้วิธีใช้ไม้กายสิทธิ์เมื่อมาถึงที่นี่แทบไม่มีใครที่อูอากาโดใช้ไม้กายสิทธิ์เลย เวทมนต์ที่ร่าย โดยไม่ใช้ไม้กายสิทธิ์ต้องมีพลังน้อยกว่า ที่ร่ายโดยใช้ไม้กายสิทธิ์ ไม่เลย เวทมนต์ที่ไล่โดยไม่ใช้ไม้กายสิทธิ์มีพลังเท่ากัน ฉันว่าเวทมนต์ที่ไล่โดยไม่ใช้ไม้กายสิทธิ์นั้นเป็นธรรมชาติมากกว่าไม่ต้องพูดถึงความสะดวกสบาย ถ้าหากไม่มีไม้กายสิทธิ์นั้น ฉันต้องยอมรับว่า ฉันเริ่มชอบการใช้ไม้กายสิทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆมันดูน่าตื่นเต้นดี ดีจังที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนเวทมนต์อีกแห่งหนึ่ง น่าใส่ โอนาย ขอบคุณที่ถามนะคะ ฉันคิดถึงอูอากาโดแต่ฉันดีใจที่ได้มาอยู่ที่ฮอกวอตส์นาไซโอไนอ๋อฉันคิดว่าศาสตราจารย์โรเนนอยากคุยกับคุณอย่าให้เขารอนานเลยนะนาไซโอไนไว้เจอกันใหม่นะ แน่นอน คุณสามารถใช้ Axio กับมนุษย์ได้ ถ้าคุณต้องการ คุณคงใช้มันกับเสื้อผ้ามากกว่าหน่อยได้ไหมครับเซบาสเตียน คุณต้องการคุยกับคนใช้ไม่ได้กับศาสตราจารย์เสื้อผ้าต่างใช่แล้ว ผมหวังว่าบทเรียนว่าสิ่งเรียนรู้ว่ามันใช้ไม่ได้ผลเดี๋ยวไปตามที่คาดหวังไว้นะครับไปตามที่คาดหวังไว้นะครับ การแข่งขันกลางแจ้งไม่ใช่บทเรียนที่ผมคาดหวังไว้เลยครับ เสน่ห์ตรงไหนในความคาดหวังล่ะ คุณทำได้ดีมาก สามารถเอาชนะนักเรียนที่มีพรสวรรค์อย่างคุณโอนายได้ ขอบคุณครับ ศาสตราจารย์ ผมสนุกกับการแข่งขันที่ดุเดือดเสมอ แต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เธอค่อนข้างใจลอยอะแฮม ตอนนี้ศาสตราจารย์วีสลีได้ขอให้ศาสตราจารย์ท่านอื่นๆ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่พวกคุณนอกเหนือจากหลักสูตรปกติ คาดว่าจะได้รับการติดต่อจากผมในเร็วๆนี้
เกี่ยวกับงานพิเศษที่ผมกำลังเตรียมไว้ให้พวกคุณ